เดินหน้าหันซ้ายหันซ้ายมาหาหน่อยถอยหลังเลี้ยวซ้ายเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาหาหน่อยวันนี้อะไรต่อดีคะ วันนี้ฉันใส่เสื้อสีอะไรวันนี้รินใส่ชุดที่พี่เอ็กซ์ชอบเป็นชุดที่รินใส่ประจำเวลาอยู่กับพี่ค่ะพี่อยากให้รินเปลี่ยนเป็นชุดไหนไหมคะบอกรินได้เลยนะฉันถามว่าฉันใส่เสื้อสีอะไร